สุดควบคุมพาวเวอร์ห้องควบคุมใช้พาวเวอร์มาเทค 5,000 IMS 3 ตัวคุมเปรตตู้20 นิ้วของกิฟต์เน็ตรุดเน็ตรุดครับวันนี้เจ้าของรถมารับรถครับแบมซาวรถแห่เล็กโดยบายสังคิมตัวลำโพงนี่ของยังก็บีวีวะตัวเบสบีวี8 นิ้วที่ได้ยินเสียงของยานี่แหละครับโล่งขั้นน้อยแต่ขยายขั้นใหญ่เปิดใส่ขยายแรงเปิดครับเสียงมันเลยเล้าใจเป็นรถของซิติ้งครับเพิ่นมารับรถมื้อนี้เปิดได้ไหมเป็นยังเขาลากถอดปลั๊กบ่ถอดปลั๊กมันจะไปเสียบไฟแทงทีถอดมันไม่หัวบอดถ้าเป็นที่มันปุ๊บเลยหรือว่าตำรวจมาบอกให้เศร้าอีกแล้วได้ออกงานจ้าใช้พาวเวอร์ของขั้นใจครับของทีมงานหมดทีมฟังเสียงเบสคันไหนนี่เบสคันไหนเบสคันน้อยบ่เสียงคือปานมาเลยคุณสะดอก
านม่วนกรุ๊ปทีมนะครับรถแห่ที่สุดของเทพพรซาวจะเคยมีอดีตอาจจะเคยมีผู้ชายคนแรกของตัวเอง ครับแบมซาวครับรถแห่เล็กติดต่อใช้งานได้ที่บัตรสวัสดิ์ฝีมือสร้างคิมครับนี่ได้รถแห่อยากทำรถก็ติดต่อสร้างคิมได้ครับโดยนะครับเบอร์โทรมือนี้ถ่ายวิดีโอถ่ายรถเป็นก่อนครับรถเป็นงามรถเฮาแล้วเฮาจังถ่ายบอกว่าน้ำเหมาโค้งเลย45นะครับที่เขาชงให้ค่ะโค้งนะครับบ่มีเงินบ่มีเงินมันดังอยู่คือมันดังมาจากคันนั้นเลยเพราะว่าเสียงกลางปักกูเลยมันจะไม่ปักเหรอผมไม่หรอกไอ้จ่ายไฟจ้างก็ไม่ปักเห็นไรเยอะได้ปักไม่ขึ้นหน่วยไฟประดับมันเบิดเส้นนึงอยู่เลยบึ๊บเดือดเดียวเลยใส่ยาวใส่ดำเลยมันเศร้าเลยแต่สิเม็ดเดือดเดียวแล้วปุ๊บเหลือไฟแตกเลยตายปุ๊บเลยรถเปิดฝากติดตามนะครับทางช่อง YouTube ครับนันซาวรถแห่ลากประดิษฐ์พ่วงครับเดี๋ยวที่หาคลิปใหม่ๆมาลงให้เบิ่งเจ้าของรถเป็นเจ้าของทีมงานมอนกุตี้เพิ่นป่าเทพพรมิวสิกครับที่เหลือนี่เสียติ่งมันมารับรถจากช่างคิมทีมงานรถแห่เล็กจากทางบัตรสวัสดิ์ได้ติดต่อทีมงานเพิ่นก็ได้ครับตามเบอร์โทรข้างรถนี่แหละแห่ดนตรีสดได้ครับเล่นดนตรีสดได้ครับคันรถคันน้อยแบบซาวช่วงปลดล็อกคือฟิลครับอย่าทดลองวอร์มเครื่องกันครับคลิปนี้ครับไว้เสร็จนี้ครับเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวที่มาลงใหม่ครับฝากติดตามทางช่อง YouTube นันซาวฝากกดติดตามเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ